ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟ้นชาแนลคลิปนี้ก็จะมาดูความแรงนะครับของเจ้าโคมัตสึ PC 80นะครับผมขุดตอนะครับผมตอยูคาครับผมแรงจัดครับผมไปแล้วเป็นงานเหมานะครับผมราคาอยู่ที่ 8,000 บาทโอ้โหรถปิงเลยครับผมถ้าว่าแขวอยู่เริ่มงอแล้วครับก็ทอกันมาได้แล้วโอ้
เลยครับดักเลย
สั่นเป็นคันโอ้ดึงรถมาเลยครับผมตอนนี้แข็งครับผมดึงรถเป็นสไลด์ถึงแล้ว โ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเป็นชาแนลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ